เชื่อว่าพวกเราหลายคนน่าจะเคยผ่านสมรภูมิรบแบบนี้มาแล้วนะคะ แบบว่าพอเข็มนาฬิกาชี้ไปที่เที่ยงคืน15นาทีปุ๊บท้องเริ่มร้องรวนเลยค่ะแล้วเสียงกระซิบในหัวฝั่งซ้ายก็จะบอกอย่างเคร่งขรึมเลยนะว่าหยุดเดี๋ยวนี้อยากกินดึกหุ่นพังหมดแล้วพรุ่งนี้หน้าบวมไปทำงานแน่ เป็นเสียงที่คุ้นเคยมากครับ ใช่ไหมคะ แต่พอสักพักเสียงกระซิบฝั่งขวาก็ดังแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงยั่วยวนมากว่าแบบต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ไข่เยิ้มๆสักชามเถอะหน้าชีวิตคนเรามันสั้นนะความเครียดวันนี้ต้องเยียวยาด้วยโซเดียม